หินแห่งโชคชะตาหินศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเต็มไปด้วยตำนานมากมายหินนี้เป็นหินที่ถูกวางอยู่ใต้เก้าอี้ราชาภิเษกแห่งราชวงศ์อังกฤษซึ่งถูกใช้ในพิธีราชาภิเษกมาแล้วนานหลายร้อยปีซึ่งล่าสุดก็คือในพิธีพระบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3กษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งสหราชอาณาจักรแม้ว่าหินแห่งโชคชะตาจะถูกเก็บรักษาไว้ในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ที่กรุงลอนดอนเป็นเวลานานถึง700ปีแต่ก็มีบางตำนานเล่าว่าหินแห่งโชคชะตาดังกล่าวเป็นของปลอมซึ่งหากย้อนช่วงเวลากลับไปจะพบว่าหินศักดิ์สิทธิ์นี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนและลึกลับที่คลิปนี้อับดุลเฮทูบได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจของมันมาให้ฟังกันครับ1. หินแห่งโชคชะตามีต้นกำเนิดอันคลุมเครือไม่รู้ที่มาไม่รู้อายุหนึ่งในสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาที่ทำให้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ก็คือต้นกำเนิดของหินแห่งโชคชะตาเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าอ้างอิงจากตำนานไหนสำหรับตามตำนานในพระคัมภีร์ปฐมกาลระบุว่าหินนี้เคยใช้เป็นหมอนของจาคอบหลานของอับราฮัมซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลใช้หนุนนอนในขณะที่เขาหลบหนีไปยังอียิปต์โดยขณะที่เขานอนหลับก็ได้นิมิตเห็นบันไดที่นำไปสู่สวรรค์และเทวดาที่ขึ้นลงอยู่บนบันไดนั้นจึงทำให้ต่อมากลายเป็นก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮีบรูโดยตามตำนานของยิวเล่าว่าหินนี้กลายเป็นฐานของหีบแห่งพันธสัญญาที่ห่อหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์หินแห่งโชคชะตาถูกเก็บรักษาไว้จนถึงช่วงเวลาของการอพยพเมื่อโมเสสมอบมันให้กับเจ้าชายแกตเทลัสแห่งเอเธนส์และภรรยาสโกตาเพื่อให้พวกเขาหลีกหนีจากอียิปต์เพื่อหลีกเลี่ยง10โรคระบาดจากนั้นหินนี้ก็ย้ายไปยังประเทศไอร์แลนด์และถูกใช้ในพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์แห่งไอร์แลนด์ก่อนจะถูกยึดไปจากการรุกรานของสกอตแลนด์ซึ่งหลักฐานหลักที่สนับสนุนเรื่องนี้ก็คือคำประกาศแห่งอาร์โบรธในปี 1320 ซึ่งลงนามโดยขุนนางชาวสกอตในคำร้องต่อพระสันตะปาปาเพื่อประกาศเอกราชสกอตแลนด์หลังจากนั้นหินนี้ปรากฏตัวอย่างชัดเจนในประวัติศาสตร์ครั้งแรกเมื่อเคนเนธที่1ย้ายหินนี้ไปไว้ที่เมืองสโคนในปี 840 อันเป็นที่มาของหินแห่งสโคนตั้งแต่นั้นมากษัตริย์แห่งสกอตแลนด์ทุกพระองค์จะได้รับการสวมมงกุฎบนหินแห่งโชคชะตาจนกลายเป็นหินที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์มาเป็นเวลาหลายร้อยปีจนกระทั่งในปี 1296 เอ็ดเบิร์ดที่1ของอังกฤษได้เอาชนะชาวสกอตในยุทธการที่ดันบาร์และยึดเอาหินแห่งโชคชะตาไปไว้ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ 2. หินแห่งโชคชะตาเป็นอย่างไรหินโชคชะตาที่ว่ามานี้เป็นหินทรายสีออกแดงลักษณะเรียบง่ายหนัก150กิโลกรัมผิวหินมีรอยเครื่องมือและหลักฐานการใช้งานผ่านการซ่อมแซมมามากมายทั้งสองด้านของหินติดตั้งด้วยเหล็กเกลียวที่ยึดไว้ด้วยตะกั่วซึ่งเชื่อมต่อกับวงแหวนเหล็กที่มีลิงก์รูปเลข8เพื่อสะดวกต่อการโยกย้ายจากการวิเคราะห์พบว่าหินแห่งโชคชะตามีอายุย้อนกลับไปถึงปลายศตวรรษที่9ซึ่งนักวรรณคดีชี้ว่าต้นกำเนิดของมันยังคงลึกลับแต่จากการวิเคราะห์ในปี 1998 พบว่าหินนี้มาจากสกอตแลนด์และพบได้ทั่วไปในพื้นที่ของเมืองสโกนหรืออาจจะมาจากโบสถ์เก่าหรือแม้แต่ซากปรักหักพังของโรมันซึ่งขัดแย้งกับตำนานในพระคัมภีร์ด้วยเหตุนี้ทำให้ในปัจจุบันแม้ว่าหินแห่งโชคชะตาจะได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ได้มีส่วนในการราชาภิเษกของกษัตริย์สกอตแลนด์และอังกฤษแต่ที่มาที่ไปของมันจริงๆนั้นก็ยังไม่ชัดเจน 3. ประเทศอังกฤษยึดไปและเอาไปไว้ใต้เก้าอี้ที่ประทับกษัตริย์ระหว่างปี 1300 ถึง 1301 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1แห่งอังกฤษได้สั่งสร้างเก้าอี้ที่ทำจากไม้โอ๊กรู้จักกันในชื่อเก้าอี้ราชาภิเษกโดยมีหินแห่งโชคชะตาวางอยู่ใต้ฐานที่นั่งโดยตรงซึ่งสื่อเป็นนัยยะว่าอำนาจของอังกฤษอยู่เหนือสกอตแลนด์ตั้งแต่นั้นมากษัตริย์ของอังกฤษและบริเตนใหญ่ทุกพระองค์ที่ขึ้นครองราชย์จะได้รับการสวมมงกุฎบนเก้าอี้นี้ที่วิหารเวสต์มินสเตอร์โดยปฏิบัติสืบต่อกันมาแล้วเป็นเวลาประมาณ700ปีตั้งแต่ปี 1308 จนถึงปัจจุบันว่ากันว่ามีคำทำนายหรืออาจจะเรียกว่าคำสาปที่ผูกติดอยู่กับหินแห่งโชคชะตาเป็นคำทำนายใจความว่าหากโชคชะตาไม่ผิดพลาดที่แห่งใดก็ตามที่พบเจอหินก้อนนี้ชาวสกอตแลนด์จะกลายเป็นกษัตริย์ครองราชย์ในแผ่นดินนั้นซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าในปี 1603 หลังจากพระราชินีนาถอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษสวรรคตส่งผลให้พระเจ้าเจมส์ที่6ขึ้นครองราชย์มาเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษ
ซึ่งนับว่าเป็นคนสกอตแลนด์คนแรกที่เป็นกษัตริย์อังกฤษทำให้บางคนในสกอตแลนด์เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นไปตามคำทำนายที่ผูกติดอยู่กับหินแห่งโชคชะตา 4. หินแห่งโชคชะตาถูกซ่อนไว้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ขณะที่กองทัพเยอรมันกระหน่ำทิ้งระเบิดจากทางอากาศในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 หินแห่งโชคชะตาถูกนำไปฝังอย่างลับๆในห้องเก็บศพใต้วิหารเวสต์มินสเตอร์ขณะที่เก้าอี้ราชาภิเษกถูกย้ายไปยังวิหารกลอสเตอร์ตลอดช่วงสงครามเนื่องจากกังวลว่าหินแห่งโชคชะตาจะตกไปอยู่ในมือเยอรมันการนำหินแห่งโชคชะตาไปซ่อนมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ตำแหน่งและด้วยความกังวลว่าหากผู้รู้ที่ซ่อนเสียชีวิตระหว่างสงครามข้อมูลที่แท้จริงของตำแหน่งที่ซ่อนหินจะสูญหายไปตลอดกาลพร้อมกับพวกเขาดังนั้นจึงมีการทำแผนที่ขึ้นมา3แผ่นที่ระบุตำแหน่งที่ซ่อนของหินแห่งโชคชะตาโดย1ฉบับถูกส่งไปหานายกรัฐมนตรีแคนาดาวิลเลียมไลอันแมคเคนซี่คิงซึ่งถูกจัดเก็บไว้ในห้องนิรภัยของธนาคารในแคนาดาอีกฉบับส่งไปยังรองผู้ว่าการรัฐออนแทริโอซึ่งเก็บไว้ในธนาคารและเมื่อได้ข่าวว่าจดหมายถึงผู้รับเป็นที่เรียบร้อยแผนที่ฉบับสุดท้ายซึ่งถูกเก็บไว้ที่ธนาคารก็ถูกทำลายทิ้งโดยผู้ส่ง 5. นักศึกษาสกอตแลนด์ขโมยหินแห่งโชคชะตาในศตวรรษที่ 20ในวันคริสต์มาสปี 1950 กลุ่มนักศึกษาชาวสกอต 4 คนได้บุกเข้าไปในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เพื่อขโมยหินแห่งโชคชะตาด้วยว่าหินดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวสกอตที่ถูกอังกฤษยึดไปอย่างไม่ถูกต้องโดยพวกเขาตั้งใจจะนำหินนี้กลับไปไว้ยังสถานที่ที่เคยเป็นที่อยู่ของมันจริงๆซึ่งก็คือโบสถ์สโคนเมืองเพิร์ธประเทศสกอตแลนด์ทันทีที่เจ้าหน้าที่รู้ว่าหินแห่งโชคชะตาหายไปพรมแดนระหว่างอังกฤษกับสกอตแลนด์ถูกสั่งให้ปิดทันทีในรอบ 400 ปีการโจรกรรมครั้งนี้สร้างความฮือฮาทั้งในสกอตแลนด์และอังกฤษแต่ในที่สุดนักศึกษาก็นำหินแห่งโชคชะตากลับมาคืนโดยวางไว้บนแท่นบูชาที่โบสถ์อาร์โบรธในสกอตแลนด์สถานที่ที่สกอตแลนด์ได้ประกาศเอกราชในปี 1320 โดยในตอนที่เจ้าหน้าที่พบหินแห่งโชคชะตามันถูกคลุมไว้ด้วยธงชาติสกอตแลนด์อย่างไรก็ตามหินแห่งโชคชะตาได้ถูกส่งกลับไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษดังเดิมขณะที่กลุ่มนักศึกษาไม่ได้ถูกลงโทษแต่อย่างใดเนื่องด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวอาจบานปลายกลายเป็นประเด็นทางการเมืองได้ 6. หินแห่งโชคชะตาถูกส่งกลับบ้านหลังผ่านมานานกว่า 70 ปีหินแห่งโชคชะตาถูกใช้ในพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในปี 1953 ซึ่งนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่หินแห่งโชคชะตาจะถูกเก็บรักษาโดยอังกฤษเนื่องจากในปี 1996 ควีนอลิซาเบธที่ 2 และรัฐบาลอังกฤษตกลงที่จะส่งคืนหินแห่งโชคชะตาให้กับสกอตแลนด์หลังจากที่มีการหารือและเจรจามานานหลายปีเพื่อแสดงถึงมิตรภาพโดยมีเงื่อนไขว่าหินแห่งโชคชะตาจะถูกส่งกลับมายังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แบบชั่วคราวเพื่อใช้ในพิธีราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปพิธีส่งมอบเกิดขึ้นในวันเซนต์แอนดรูซึ่งตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 1996 โดยมีเจ้าชายแอนดรูในยุคแห่งยอร์กเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในพิธีส่งมอบในการเดินทางครั้งนี้นับเป็นการหวนกลับคืนสู่สกอตแลนด์อย่างเป็นทางการของหินแห่งโชคชะตาในรอบ 700 ปีซึ่งเมื่อหินดังกล่าวกลับมาถึงประชากรชาวสกอตแลนด์นับพันหมื่นคนออกมายืนเรียงรายตามถนนรอยัลไมล์ในเมืองเอดินบะระเพื่อรอต้อนรับการกลับมาของหินที่ส่งมาถึงปราสาทเอดินบะระซึ่งปัจจุบันถูกย้ายไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เพิร์ธประเทศสกอตแลนด์ล่าสุดในปี 2023 หินแห่งโชคชะตาถูกนำส่งกลับมายังอังกฤษอีกครั้งในรอบ 27 ปีสำหรับประกอบในพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นการส่งกลับชั่วคราวตามข้อตกลงร่วมกันของระหว่าง2ประเทศ 7. ตรวจพบเครื่องหมายลึกลับและร่องรอยของโลหะผสมทองแดงบนพื้นผิวหินก่อนพิธีราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 นักวิทยาศาสตร์ได้นำหินแห่งโชคชะตามาศึกษาและสร้างแบบจำลอง 3 มิติซึ่งจากการวิเคราะห์ปรากฏว่าพบเครื่องหมายลึกลับที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนบนหินนั่นคือรอยแกะสลักเป็นรูป X 3 ตัวและ V 1 ตัวบนพื้นผิวของหินซึ่งดูเหมือนจะเป็นเลขโรมันหรืออาจจะเป็นเครื่องหมายบางอย่างที่นักวิจัยก็ยังไม่รู้ความหมายของมันนอกจากนี้จากการวิเคราะห์ด้วยเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ซึ่งเป็นเทคนิคที่ไม่ทำลายวัสดุพบว่ามีร่องรอยของโลหะผสมทองแดงอยู่บนพื้นผิวด้านบนของหินซึ่งบ่งชี้ว่า
อาจมีวัตถุทองแดงหรือทองเหลืองวางอยู่บนมันเป็นเวลานานในช่วงประวัติศาสตร์ของมันซึ่งทำให้มันไปเชื่อมโยงกับตำนานที่ว่าหินแห่งโชคชะตาเคยใช้เป็นแท่นสำหรับวางหีบพันธสัญญาอย่างไรก็ตามนักวิจัยเผยว่ามันอาจเคยเป็นแท่นสำหรับวางวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นระฆังของนักบุญไม่เพียงเท่านั้นการวิเคราะห์ยังเผยให้เห็นการมีอยู่ของปูนปลาสเตอร์ชนิดยิปซัมบนหินแห่งโชคชะตาชี้ให้เห็นว่าในบางช่วงอาจจะมีการทำแบบหล่อปูนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเนื่องจากไม่มีบันทึกใดๆที่กล่าวถึงการทำแบบหล่อของหินนี้อยู่เลยแม้ว่าจะมีตำนานเล่าว่าหินที่เอ็ดเวิร์ดที่1แห่งอังกฤษนำกลับมาจากสกอตแลนด์ตั้งแต่ปี 1296 คือหินแห่งโชคชะตาของปลอมส่วนของจริงนั้นนักบวชของสกอตแลนด์นำไปซ่อนไว้และศิลาราชาภิเษกที่อังกฤษใช้ก็เป็นหินปลอมมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามแม้ผลของการวิจัยยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนแต่การจำลองหินด้วยโมเดล3มิติจะทำให้นักวิชาการสามารถตรวจสอบและสืบหาความจริงซึ่งตอนนี้สามารถเข้าถึงได้ทางออนไลน์สำหรับนักวิชาการและสาธารณชนทั่วไปได้ร่วมช่วยกันไขความลับที่น่าตื่นเต้นของหินแห่งโชคชะตานี้ได้ครับ